because when we really start to do the business, it's related to the 4 steps only. All the previous parts are the preconditions, are the preparations. เพราะว่าถ้าเราจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจนะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือสิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือทักษะพื้นฐาน4ประการนะคะส่วนที่ก่อนหน้านั้นที่เราเรียนรู้มานั้นอันนั้นมันก็คือเป็นข้อที่เราควรที่จะใส่ใจหรือข้อคนที่เราจะคำนึงถึงนะคะในเป็นพื้นฐาน Out of these 4 steps, the most important 2 steps, one is sponsoring, another one is retail. แล้วก็ทักษะพื้นฐาน4ประการที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะขั้นตอนแรกมีอยู่2ขั้นตอนนะคะที่สำคัญที่สุดนะคะของใน4อันนี้ก็คือการขายปลีกแล้วก็การปิดสมัครคนใหม่ Follow up and service is after การขาย or after sponsor process, and it's also for next time further retail and further sponsoring as well. So still the most important tool is retailing and sponsoring. แล้วก็ในทักษะพื้นฐาน4ประการนะคะที่บอกไปตั้งแต่แรกว่า2ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือการขายปลีกกับการปิดสมัครคนใหม่นะคะส่วนอีก2ขั้นตอนนะคะก็คือการ follow up ก็คือการติดตามแล้วก็การให้บริการ2ขั้นตอนหลังนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่ทำหลังจากที่เราทำการขายปลีกหรือสปอนเซอร์ไปแล้วปิดสมัครไปแล้วนะคะแล้วก็สำหรับในการที่จะใช้ในการขายปลีกหรือสปอนเซอร์ในอนาคตด้วยนะคะ If we do retail, we need to do บริการ service. These two are connected with each other closely. อันนั้นในทั้ง4ทักษะพื้นฐาน4ประการนะคะขั้นตอนการขายปลีกกับขั้นตอนบริการทั้ง2ขั้นตอนนี้นะคะมันเกี่ยวข้องกัน And if we do sponsoring, after we sponsor, we need to do follow up. แล้วก็อีก2ขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกันก็คือการปิดสมัครคนใหม่กับการ follow up เพราะเมื่อเราปิดสมัครคนใหม่แล้วเราก็ต้องมีการติดตามเขานะคะก็คือการ follow up. So first of all, let's discuss about retailing. นี้ทั้งทักษะพื้นฐาน4ประการทั้งหมดนี่นะคะเราจะเริ่มต้นเรียนอันแรกก็คือการขายปลีก First of all, we need to understand the retailing of Infinitus is different from the general retailing that we think or we understand. นั้นเริ่มแรกนะคะเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าการขายปลีกในการทำธุรกิจ Infinitus นะคะมันจะแตกต่างจากความเข้าใจของเราของการขายปลีกโดยทั่วไป We say in a normal retailing, for example, we open a mini market, we open a grocery store or supermarket, we just open the store, right? And then 8 a.m. we open the door and we sitting inside to waiting for the customer to walk in. If the customer like calcium, we just take calcium and come to the counter to pay. That's it. But in Infinitus, the sequence is different. The sequence is we go to the customers and explain to them why they need calcium, why calcium can link with them, and then they will make the decision to buy. So we are more pre-approaching. ก็คือนะคะในส่วนของการขายปลีกโดยทั่วไปนะคะก็คือเหมือนกับว่าเรามีร้านนะคะหรือเรามีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเช้ามาเราก็เปิดร้านแล้วก็รอลูกค้าเข้าร้านมาลูกค้าอยากได้อะไรลูกค้าก็จะไปหยิบเอาในร้านนะคะอย่างเช่นเขาอยากได้แคลเซียมเขาก็เดินไปหยิบแคลเซียมแล้วก็มาจ่ายตังค์แค่นั้นก็คือจบใช่ไหมคะแต่ในการทำของInfinitusมันต่างกันนะคะก็คือเราจะไม่ได้เปิดร้านนั่งรอแต่เราจะเป็นคนเข้าหาลูกค้านะคะเข้าหาเขานะคะคุยกับเขาดูนะคะว่าลูกค้าเขามีความต้องการอะไรนะคะแล้วก็ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเป็นการเข้าถึงลูกค้าก่อนนะคะ Yeah, so we are more proactive instead of waiting for the customers to ask us. ก็คือเราก็ต้องเป็นฝ่ายมุ่งเข้าหาลูกค้านะคะไม่ได้นั่งรอให้ลูกค้าเข้ามาหาเราเหมือนที่เขาเข้ามาในร้านขายปลีกทั่วไป And we do have the store as well if we want to do retail. แล้วก็ในส่วนของการทำInfinitusธุรกิจInfinitusเราก็มีร้านได้เหมือนกันนะคะ The store is our mouth. เพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจInfinitusนะคะร้านอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่ปากเรา. If we open the mouth,
we open the store. Today we open the store. If we close the mouth, we close the store. ก็คือเปรียบเทียบเหมือนกับว่าร้านอยู่ที่ปากเราก็คือถ้าเราเปิดปากขึ้นพูดนะก็เท่ากับว่าเราเปิดร้านเราแล้วแต่ถ้าเราปิดปากไม่พูดเลยก็เท่ากับว่าเราก็ไม่ได้เปิดร้านปิดร้าน So it's a mobile store. Wherever we go, whenever we open the mouth, we can sell the products. คือเหมือนเป็นตลาดหรือเป็นร้านค้าเคลื่อนที่อะค่ะทุกที่ที่เราไปถ้าเราเปิดปากขึ้นพูดนะคะคุยเราก็สามารถที่จะปิดการขายได้ก็คือใช้ปากเป็นเหมือนเป็นร้านนะคะก็คือเป็นเหมือนร้านเคลื่อนที่อะค่ะ In a normal retail, you need to open the store first. You need to invest a lot, not only for the product stock, but also for investing the decoration, the rental, many things first. But in Infinitus, the retailing is so convenient. It's zero investment and zero risk. ทีนี้ในพูดถึงการลงทุนนะคะถ้าเราเปิดร้านของเราเองนะคะเราก็ต้องใช้เงินในการเปิดร้านใช่ไหมคะแล้วเปิดร้านเราก็ต้องมีซื้อของมาไว้ในร้านนะคะก็คือเป็นการเก็บสต็อกไว้ใช่ไหมคะแต่ว่าในการทำ Infinitus นะคะเราไม่จำเป็นต้องมีการเปิดร้านหรือเก็บสต็อกนะคะก็คือเราก็จะขายเมื่อไหร่เราก็พูดใช้ก็คือเปิดปากพูดอย่างนี้แล้วเราก็สามารถที่จะขายของได้เหมือนกันOur retailing is more like sharing, just share out. การขายปลีกในธุรกิจของเรานะคะคือเป็นเหมือนการแบ่งปันหรือการบอกเรื่องราวนะคะ So please do not consider yourself as just a seller. You are not a seller. You are a sharer. You just share the good things that you already used to other people. เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าคิดแต่ว่าเราเป็นคนขายหรือเป็นพนักงานขายนะคะให้คิดว่าเราเป็นผู้แบ่งปันนะคะแบ่งปันในสิ่งที่ดีให้กับคนอื่น In this case, you will not have any stress and pressure. ในเริ่มต้นอาจจะมีความเครียดนะคะหรือแรงกดดัน In this case, you will not have stress or pressure. ถ้าเราคิดอย่างนี้นะคะเราก็จะไม่มีแรงกดดันนะคะหรือความเครียด Why we need to do retail? ทีนี้มาพูดถึงว่าทำไมเราถึงต้องทำการขายปลีก We say retailing is the first step of the real business for Infinitus. ก็คือการขายปลีกนะคะก็คือเป็นจุดเริ่มของการทำธุรกิจ Infinitus อย่างจริงWe want to build a big business, but in the beginning, we need to feed ourselves enough first. นั่นหมายถึงว่าถ้าเราต้องการขยายธุรกิจหรือสร้างธุรกิจ Infinitus ในเริ่มแรกเราจะต้องมีสิ่งที่มาหล่อเลี้ยงเราก่อนนะคะหรือให้เราสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ก่อน So the retailing is able to make us have the immediate income. So it is a basic for us to do this long-term Infinitus business. ดังนั้นนะคะการเริ่มต้นขายปลีกใน Infinitus ก็จะทำให้เรามีเงินเข้ามาทันทีนะคะซึ่งเงินที่เราได้มาตรงนี้แหละที่จะทำให้เราสร้างธุรกิจในระยะยาวต่อไป So remember, we open the mouth and we can get a retail profit already. So how much retail profit we want, we need to decide how many times we need to open the mouth every day. เพราะนั้นจำไว้ก็คือถ้าเราเปิดปากพูดเมื่อไหร่เราก็จะได้ขายของได้ก็คือนั่นหมายความว่าเราจะได้กำไรจากการขายปลีกเข้ามานะคะเพราะนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องการกำไรจากขายปลีกเท่าไหร่ก็อยู่ที่ว่าเราจะเปิดปากพูดเท่าไหร่ What is the main purpose of retail? นี้จุดประสงค์นะคะหลักของการขายปลีกคืออะไร The retail is to have more and steady consumers first. ก็คือการขายปลีกก็คือการสร้างฐานลูกค้านะคะให้มากขึ้นแล้วก็ให้มั่นคงขึ้นนะคะ So that is why we say if you do retailing, you just need to focus on the product. Explain about the product, demonstrate about the product, and share the product's strength or features out. เพราะฉะนั้นนะคะการทำขายปลีกนะคะก็คือเราก็จะเน้นถึงการพูดนะคะถึงพ
พูดเกี่ยวกับสินค้านะคะพูดถึงจุดเด่นนะคะจุดดีของสินค้านะคะแล้วก็การทำการสาธิตผลิตภัณฑ์ So while you do these kind of things to the friends or to the people you want to ขายปลีก with, they will recognize the product, they will เห็นด้วย and they will start to use the product, and they will feel some effect the product bring to them, and then they will become your customer. So one by one, more and more consumers, more and more customers. This is the main purpose of retailing. เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราทำการขายปลีกแล้วเราใช้วิธีการแบ่งปันหรือพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะทำการสาธิตให้ผลิตภัณฑ์ให้เขาได้ดูนะคะเมื่อเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องการใช้เมื่อเขาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะเขาก็รู้สึกโอเคใช้เขาก็จะกลายมาเป็นลูกค้าของเราก็จะทำให้เราสามารถที่จะขายปลีกกับลูกค้าได้ And please be clarify that retailing is another thing from sponsoring. Retailing is not sponsoring, but I think most of us, we always confuse. We want to make these two things as one thing to do, and sometimes that is why maybe we cannot close the sales. ทีนี้เราต้องจำไว้ด้วยนะคะว่าการขายปลีกนะคะไม่ใช่การที่จะมุ่งปิดสมัครคนใหม่นะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ยังเอามาปนกันนะคะยังสับสนว่าขายปลีกแล้วต้องปิดสมัครด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพอเราสับสนตรงนี้นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะปิดการขายได้ If we want to make good or effective retailing, what kind of preparations we need to do in order to make successful? นี้การที่เราจะทำการขายปลีกหรือปิดการขายปลีกนะคะให้สำเร็จนะคะเราต้องมีเตรียมพร้อมอะไรบ้าง First of all, we ขายปลีก to who ขาย so we need to have the person, right? So still name list. อันแรกเลยนะคะที่สำคัญนะคะก็คือถ้าเราจะทำการขายปลีกเราต้องรู้ว่าเราจะทำการขายให้กับใครขายปลีกให้กับใครนะคะทีนี้ขายให้กับใครเราจะรู้ได้ยังไงก็จากรายชื่อนะคะจากรายชื่อที่เราทำThat is what we say. If you have as many name lists as possible, meaning you will have more and more cash flow. เพราะฉะนั้นนะคะยิ่งเรามีรายชื่อเยอะมันก็จะทำให้เราสามารถมีเงินหมุนเข้ามาได้นะคะ And with this name list, you need to build more details of each name, right? Of each person we call customer profile. แล้วก็รายชื่อที่เรามีนะคะเราก็จะต้องมีรายละเอียดของแต่ละคนนะคะไว้ด้วยนะคะซึ่งนั่นก็คือการทำประวัติลูกค้า One of the main purpose for customer profile is to find their demand หาความต้องการของเขาได้นั้นจุดประสงค์ที่สำคัญที่การทำประวัติลูกค้านะคะการทำประวัติและการทำบันทึกลูกค้าก็เพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะหาความต้องการของลูกค้าได้ว่าเขามีความต้องการอะไร If we do not build customer profile, we just think ourselves, oh, น่าจะ and you have no evidence. What is the evidence? The evidence is through analyzing all the related information you write in the customer profile. So with the evidence, the ความต้องการ you find out will be more ชัดเจน will be more correct. เพราะถ้าเราไม่มีประวัติหรือไม่มีบันทึกลูกค้านะคะเราคิดเอาว่าเขาต้องการอย่างนี้มันก็ไม่ใช่แต่ถ้าเรามีการทำประวัติหรือบันทึกของลูกค้านะคะสิ่งที่เราคิดเราก็จะมีตัวที่เป็นตัวที่สามารถใช้อ้างอิงได้จากข้อมูลที่เราอัปเดตเขาหรือใส่เขาในประวัติหรือบันทึกของลูกค้าที่เราทำไว้นะคะก็จะมาใช้ประกอบในการที่เราจะพิจารณาได้ว่าลูกค้าคนนี้เขาต้องการอะไรAnd then after this information, you know who you want to retail, right? You know, and then this is very important. At the same time, what you need to prepare yourself is whether you use these products that you want to recommend or you want to share to this person or not. หลังจากที่เรามีประวัติลูกค้าแล้วอันนี้นะคะเรารู้แล้วว่าเราจะขายให้ใครนะคะจากนั้นเนี่ยการที่จะขายให้เขาได้นะคะเราก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เราจะขายให้เขาหรือไปเสนอลูกค้าเนี่ยนะคะตัวผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยเราได้ใช้ตัวนั้นหรือยัง Why we need to self-use the products first? ทำไมเราถึงต้องใช้ตัวผลิตภัณฑ์ที่เราจะ
นำเสนอหรือแบ่งปันให้กับลูกค้าด้วยก่อน I want to clarify one thing. Self-use the product does not mean just try the product one time. For example, I เคยใช้ไม่ใช่เคยใช้ is I'm using continually. If you just use one time, you only know the taste. You only know the feeling one time, but you do not know the magic effect this product will bring to you. You still will not be able to change the skin texture, change the body. เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตนเองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใช้แค่ครั้งเดียวนะคะเพราะการใช้ที่ครั้งเดียวเราอาจจะรู้สึกถึงการใช้ว่าอาจจะรู้แบบแค่รสชาติหรือยังไงแต่เราไม่ได้ใช้อย่างต่อเนื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองคือการใช้อย่างต่อเนื่องใช้ให้ได้รู้สึกถึงผลลัพธ์นะคะที่เรารู้สึกแล้วก็เราได้รับการเปลี่ยนแปลงไปยังไงจากหลังที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วSo there is a saying that while we are spending money, we can earn the money. So we earn the money, we need to spend the money first. เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วก็คือนั่นหมายความว่าเมื่อเราใช้เงินไปแล้วเราก็จะได้เงินกลับคืนมาเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้เงินมาเราก็ต้องลงทุนก่อนเราก็ต้องใช้ก่อนหมายถึงใช้เงินซื้อIf you self-use the product for a while, you can even you do not know a lot of the product itself, you know, the product knowledge and the selling skills, but you still can do one thing that still make it very possible for retail, which is just tell your own story. เล่าให้ฟัง your own story. เมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าเรายังพูดไม่เป็นว่าตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมีส่วนผสมอะไรนะคะมีอะไรบ้างทำยังไงอย่างเงี้ยเราอาจจะยังพูดไม่ได้แต่ถ้าเราได้ใช้มันต่อเนื่องนะคะสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะนำมาใช้ได้ก็คือแบ่งปันในส่วนของความรู้สึกที่เราใช้แล้วเราได้รับจากการใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะ And also it is always true. You use this product.You will you will dare to tell other people. If you never use this product, you may not tell, you may not บอกแล้วก็สิ่งที่เป็นจริงนะคะถ้าเราได้ใช้สินค้าจริงๆนะคะใช้ได้อย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะได้รู้สึกถึงผลที่เราได้ผลลัพธ์ที่เราได้จริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้กล้าพูดกล้าที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นๆนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้มันจริงๆจังๆหรือไม่ได้ผลลัพธ์ใช้แล้วใช้แป๊บเดียวยังไม่รู้สึกถึงผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็จะไม่รู้เราก็จะไม่กล้าแบ่งปันเพราะไม่รู้จะพูดยังไงถ้าคิดจริงก็เพนจริงนะคะก็เพนจริงอยู่ใน chatting area ถ้าฟังตรงนี้แล้วใครคิดว่าที่บอกมาเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องจริงสิ่งที่เป็นจริงก็ให้เขียนคำว่าจริงลงในช่องแชทนะคะ We can review ourselves. For example, right now we have more than 50 กว่า60 กว่าสินค้าแต่ละตัวถ้าวิไม่ได้ใช้ทุกตัวเราก็ไม่กล้าพูดทุกตัวเราก็แค่อย่างเช่นเราก็ใช้ชุดพลังชีอย่างเดียวเรากล้าพูดชุดพลังชีทุกคนเลยแต่ไม่กล้าพูดสกินแคร์ถ้าเราไม่ได้ใช้ so this is always true. That is why we say we hope us to be able to use as many products as possible. At least we need to use ourselves so we can share out. This is also part of that responsibility mindset. This is responsibility as well. เพราะฉะนั้นนะคะที่กล่าวมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะคะทุกท่านก็พิมพ์มาว่าจริงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้นะคะผลิตภัณฑ์นะคะให้มากที่สุดนะคะให้หลายตัวที่สุดนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ทุกตัวว่าใช้แล้วเป็นยังไงเราสามารถที่จะไปแบ่งปันได้จากสิ่งที่เราใช้นะคะแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าการที่เรามีทัศนคติแบบที่มีความรับผิดชอบ because we are not only sell one time to the friends or to the people. We want to sell the whole lifetime. So that is why please change our mind. We are not just the seller. We are the person who want to do this person for the whole life. So that is why it's so important to self-use this product first. เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องเปลี่ยนทัศนคตินะคะไม่ใช่ว่าเราต้อง
การขายเพียงครั้งเดียวแล้วจบนะคะเพราะว่าเราขายคนนี้แล้วเราก็ต้องการดูแลเขาไปตลอดชีวิตนะคะก็จะต้องเน้นนะคะในเมื่อการเราจะดูแลเขาไปตลอดชีวิตเนี่ยเราก็ต้องเน้นที่ตัวเราเองเราก็ต้องใช้นะคะให้มากที่สุด The wider products we use, the wider product line we use, the wider chance or opportunities that we can sell to the products. For example, today we cannot sell this product to this person, but we find out, oh, he มีความต้องการuse shampoo or conditioner as well, and I know how great the conditioner shampoo is, and I can also recommend. You can keep adding up the product, so can make your retailing wide is bigger, and also retail amount is bigger as well. คือการที่ใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัวเนี่ยนะคะมันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขยายเหมือนเพิ่มการขายได้มากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นคนนี้เรารู้ว่าเขาใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยแล้วเราควรจะเพิ่มตัวไหนให้เขาอีกนะคะแล้วก็สามารถที่จะพูดให้เขาได้เข้าใจหรืออยากใช้ได้นะคะหรือถ้าคนนี้เรารู้เขาไม่มีความต้องการตรงนี้เราก็จะรู้แล้วว่าตัวไหนที่จะเหมาะกับเขานะคะเพราะฉะนั้นยิ่งเราใช้สินค้าหลายตัวมากขึ้นเท่าไหร่นะคะโอกาสในการที่เราจะขยายช่องทางรายได้ขายได้มากขึ้นมันก็จะมีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น Actually, self-use product also very important to sponsoring as well, because if we don't think this platform or this company product is good enough, we will not dare to introduce the business to the friends as well, right? แล้วก็อย่างนะคะการขายปลีกมันก็สามารถที่จะนำไปสู่การปิดสมัครได้เหมือนกันสมัครคนใหม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยมันใช้แล้วมันดีจริงๆนะคะถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะแนะนำเพื่อนๆของเราให้เข้ามาสู่ธุรกิจอันนี้ Okay, and then number 2 preparation for good retailing is to adjust the mindset. นี้ข้อต่อไปนะคะข้อ2นะคะในการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการขายปลีกก็คือการปรับความคิดหรือการปรับทัศนคติWhy we need to adjust the mindset? Because many times, and then we can review ourselves. Many of, especially the new distributors, when they come, they will say, "Wow, it's so difficult to sell or share out. I share out, but my friend does not believe it, and I don't want to talk anymore. I just be the consumer. So that's how. So you lost the chance.to become the business owner as well. นะคะบางคนจะบอกว่าคนใหม่ๆนะคะยิ่งเฉพาะคนใหม่ๆเวลาเข้ามานะคะทำไมมันขายยากหรือมันพูดยากจังเลยนะคะเพื่อนก็ไม่เชื่อนะคะพอไม่เชื่อก็เลยทำให้เราไม่อยากพูดพอไม่อยากพูดก็ทำให้เราแค่โอเคเป็นผู้กินผู้ใช้นะคะมันก็เลยทำให้เราไม่เกิดการที่จะเกิดการต่อยอดทางธุรกิจได้Please remember that many times that when you share out, maybe your friends does not believe, have several reasons. นี้ให้ระลึกไว้นะคะว่าจากที่เราพูดหรือเราแบ่งปันไปแล้วเนี่ยนะคะทำไมเพื่อนถึงไม่เชื่ออาจจะมีด้วยหลายเหตุผลนะคะ One is that maybe we still did not talk that well, we cannot explain clear.อันแรกนะคะเราอาจจะยังพูดไม่ดีพอหรือยังอธิบายไม่ชัดเจนเพียงพอ and 2 you use the product already you feel so exciting so dun how great this product is but your friends have never used it yet so it is normal sometimes they ไม่เข้าใจหรือว่า they ยังไม่เข้าใจ they ยังไม่รู้สึกthey 当病当柴 it's normal so do not just feel depressed or disappointed with one person do not understandข้อ2นะคะตัวเราเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเรารู้สึกตื่นเต้นกับผลลัพธ์กับสิ่งที่เราได้รับนะคะแต่เมื่อเราไปพูดกับเพื่อนเขาแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนเขาอาจจะยังไม่รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเขายังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเพราะฉะนั้นเขาอาจจะยังไม่มีความตื่นเต้นหรือความสนใจนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องไปเครียดหรือกังวลนะคะเพราะมันเป็นเรื่องปกติเพราะเขายังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ so that is why we need to keep adjusting our mindset just say ไม่เป็นไร youเอาไม่เอา it's your business but I พูดไม่พูด is my business
My job is just to tell you how great it is. If you don't use it, you will regret one day. เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดมากนะคะเราก็ให้คิดเราต้องปรับทัศนคติของเรานะคะถ้าเราพูดแล้วเขาไม่เอานั่นเรื่องของเขาแต่ถ้าเราไม่พูดอันนี้มันเรื่องของเราที่เราต้องพูดต้องทำนะคะเราต้องปรับทัศนคติของเราตรงนี้ Number 3, preparation is still at the same time we try to gradually learn more and more selling skills. This will be able to make us use shorter time and have more efficient retailing. Maybe you use ครึ่งชั่วโมงสามารถปีกการขาย 20,000 บาทได้แล้วก็ข้อที่3นะคะสำหรับความเตรียมพร้อมสำหรับการขายปลีกก็คือเราต้องเรียนรู้โดยเฉพาะเรียนรู้เทคนิคการขายนะคะเพื่อที่จะเราสามารถปิดการขายได้นะคะโดยใช้เวลาที่ไม่นานนะคะแล้วก็ปิดการขายได้สำเร็จ First is related to the product knowledge. แรกต้องเรียนรู้อะไรคะเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ The reason we need to know the product knowledge is one to make us more confident and two ไม่ได้บอกว่า we learn everything we need to tell everything to the customer or to the friends if your friends education ไม่เยอะ you only just tell ทำไมได้ต้องขายแล้วได้อะไร only the benefit what benefit they can get after the use but some people maybe is really high education or they want to know a lot of the product information so they will believe then you need to explain to them you learn the product knowledge is for prepare yourself to be more professional ก็ทีนี้ทำไมต้องเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะเรียนรู้เพื่อให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะบางคนเราอาจจะมีบางเพื่อนนะคะที่เขาอาจจะยังไม่ได้มีความรู้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่มีความรู้เยอะเราก็แค่อธิบายเขาฟังว่าตัวนี้ทำไมเขาถึงต้องใช้นะคะใช้แล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรบ้างได้ประโยชน์อะไรนะคะทำให้เขารู้สึกยังไงแต่สำหรับคนที่เขามีความรู้เยอะเนี่ยเราอาจจะต้องมีข้อมูลให้เขาเยอะขึ้นนะคะเพื่อที่จะรู้ว่าทำไมเพราะว่าให้เขารู้ว่าทำไมเขาต้องใช้ตัวนี้นะคะอันนี้เขาก็อาจจะต้องการรู้เกี่ยวกับข้อมูลผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นเราก็สามารถที่จะอธิบายให้เขาได้เข้าใจข้อมูลให้มากขึ้นนะคะอันนี้ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเตรียมให้เราพร้อมที่จะเป็นมืออาชีพต่อไป And also the second part for the selling knowledge is the selling skills. Actually, this selling skill that we can gradually improve while we do more actions. If we do the retail every day, today we cannot sell. Tomorrow I รู้แล้ว this person จริงๆความต้องการเป็นแบบนี้ and I can summarize and improve it. The main purpose for the selling skill is to find correct ความต้องการof the person and how to talk to this person สามารถ please this person and ปีกการขายง่ายกว่าอันที่2นะคะเรื่องการเรียนรู้นอกจากเรียนรู้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะก็ต้องเรียนรู้ทักษะการขายด้วยนะคะการเรียนรู้ทักษะการขายด้วยเนี่ยเป็นการเพิ่มนะคะการเรียนรู้ทักษะการขายเนี่ยนะคะมันจะเพิ่มได้จากการลงมือทำนะคะยิ่งลงมือทำแล้วก็จะยิ่งรู้มากขึ้นนะคะเพราะว่าพอเราลงมือทำเราทำไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้มาคิดสรุปว่าที่เราทำไปอย่างนี้แล้วนะคะทบทวนแล้วมันเป็นอย่างนี้แบบนี้นะคะครั้งหน้าเราต้องพูดยังไงต้องนำเสนอยังไงมันก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าโอเคแล้วครั้งหน้าเราต้องเตรียมตัวไงทำยังไงพูดยังไงได้ how the selling skill can help us ปีกการขายง่ายกว่า I just example use the mathematics when we calculate the mathematics แล้วถ้าเรารู้เรื่องทักษะการขายแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะคะในนี้การจะใช้ทักษะการขายปิดการขายให้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เป็นตัวเลขนะคะที่จะให้ดูได้ For example when we were in the kindergarten we try to know 8 plus 2 เท่ากับ10ยังไง we need to use the hand ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้8เพิ่ม2 1 2รู้ it's 10 it's slow right but at the end still can but later when we learn the formula when we go to elementary school 1 we learn formula already we know 8 plus 2 10 we can tell right away so
So this is the efficiency difference after we know the skill. The skill is like a formula when we do the mathematics. เขาก็อธิบายเหมือนกับว่าการเรียนรู้ทักษะเนี่ยนะคะเริ่มแรกเนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยมันเหมือนเปรียบเทียบเราเรียนชั้นอนุบาลนะคะเวลาครูสอนเราบวกเลขนะคะอย่างเช่น8 บวก 2 เท่ากับ 10ครูก็จะบอกให้เรายกมือขึ้นมา8แล้วก็นับต่อไปอีก2นะคะก็ใช้มือนับนะคะอันเนี้ยก็จะเป็น10นะคะมันก็วิธีนี้มันก็อาจจะช้าหน่อยแต่พอเราขยับจากอนุบาลขึ้นไปเป็นเรียนชั้นประถมแล้วเนี่ยมันก็จะมีสูตรขึ้นมาให้เราได้คิดนะคะได้บวกเลขได้เร็วขึ้นนะคะก็เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทักษะคือการเรียนทักษะหรือการรู้ทักษะมันก็จะเป็นสูตรของมันเองที่ทำให้เราได้รู้เร็วขึ้นนะคะ So the only way to improve our studying skill is to action and action more. เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่จะทำให้เรามีทักษะเพิ่มขึ้นนะคะก็คือการลงมือทำแล้วก็ทำให้มากขึ้น And number 4 part for prepare is our self image. ทีนี้การเตรียมความพร้อมสำหรับการขายปลีกข้อที่4ก็คือการเตรียมความพร้อมภาพลักษณ์ของตัวส่วนตัวหรือของตัวเราเอง The same product, two different people want to do retail. Why one person can always sell out, another person cannot sell out? ตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันเนี่ยนะคะ2 คนขายผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันคนหนึ่งทำไมถึงขายได้ดีขายได้เยอะแต่บางคนทำไมขายไม่ค่อยดี It's not the problem of the product. If it's a problem of the product, no one can sell out. ซึ่งตรงนี้นะคะไม่ใช่ปัญหาในส่วนของตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ถ้าเป็นปัญหาของตัวผลิตภัณฑ์นั่นหมายความว่าไม่สามารถมีใครขายของได้เลย But some people can sell out. Maybe one of the main reason is their own image. They make people feel น่าเชื่อถือมากกว่า แต่ในตรงจุดนี้นะคะคนสินค้าตัวเดียวกันนะคะมี2 คนคนหนึ่งขายไม่ได้แต่อีกคนหนึ่งขายได้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเวลาพูดแล้วทำให้คนน่าเชื่อถือได้มากกว่า We say self-image when you try to communicate with anyone you want to introduce them about the Infinitus products no matter how close friends you are how close relationship you are when you want to introduce the product you need to pay attention to your self-image ถ้าพูดถึงภาพลักษณ์ของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทของเราก็ตามแต่นะคะถ้าเราจะแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ของ Infinitus ให้กับเขานะคะสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือตัวภาพลักษณ์ของตัวเราด้วย Some people think โอ้ยเรารู้จัก20 กว่าปีแล้วไอ้ก็ใส่ชุดนอนก็คุยได้ไม่ได้ because that is not your image that will make your friends feel that is Infinitus product ก็แค่นี้ก็แค่ like ชุดนอนก็อย่างบางคนบอกว่าอุ้ยคนนี้เป็นเพื่อนสนิทมากเลยเดี๋ยวเอาของมาให้มาขายก็ใส่ชุดนอนมาก็ได้นะคะอันนี้เป็นความคิดที่ผิดไม่ถูกต้องนะคะถึงแม้เขาจะเป็นเพื่อนสนิทก็แล้วแต่ถ้าเขาเห็นเราแต่งชุดนอนลงมานี่นะคะเขาก็จะคิดเหมือนกันว่าสินค้าที่เราขายหรือธุรกิจที่เราทำก็เหมือนกับที่เขาเห็นภาพลักษณ์ของเราตรงนี้ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ If we want to share out slimming product ourselves is อ้วนมากเลยขายได้ขายไม่ได้แน่นอนถ้าเราอยากขายผลิตภัณฑ์ที่ลดน้ำหนักเนี่ยแต่ในขณะที่ตัวเราเองอ้วนอย่างเงี้ยคิดว่าเราจะขายของได้ไหมคะก็มันก็ไม่ได้เพราะว่าความน่าเชื่อถือก็ไม่มี If we want to sell or share out the skincare product โอ้ยเวก็ไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็หน้าก็ไม่ได้หลังด้วยไม่ได้หลังหน้าด้วย It's like ยังมี something inside the eye we can ขาย skincare ไหม cannot หรือถ้าเราอยากจะขายตัวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวหน้านะคะดูแลผิวหน้าแต่ว่าเราก็ไปหาลูกค้าโดยที่เราก็ไม่ได้แต่งหน้าหรือยังมีขี้ตาติดอยู่ในตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีมันก็ทำให้เราอาจจะขายไม่ได้ If you really want to share the product to the friends who already รู้จัก you for many years what you can prepare your own image is dress up and everything look like very different from the previous impressions that your friends give to you นะคะโดยเฉพาะถ้าเราจุดมุ่งหมายที่จะไปขายสินค้าให้กับเพื่อนที่เรารู้จักหรือคนสนิทของเรานะคะเราจะต้อง
ทำภาพลักษณ์ของเรานะคะโดยการแต่งตัวแต่งหน้านะคะให้ดูแตกต่างจากที่เขาเคยเห็นเราเมื่อก่อนนี้นะคะ Make them feel wow what happened to you why you changed so much ให้เขาพอเห็นเราครั้งนี้แล้วเขารู้สึกโอ้ทำไมเปลี่ยนไปเยอะเลยทำอะไรมาอะไรอย่างนี้ทำไมสวยขึ้นดีขึ้น So after we know what we need to prepare and then during the retailing process what we should do หลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างทีนี้มาดูนะคะในระหว่างที่เราทำการขายปลีกนะคะเราต้องขั้นตอนที่สำคัญที่เราต้องทำมีอะไรบ้าง Of course if we want to do retail we need to invite them right invite them either to do video call or either to see each other to meet with each other so we need to do invitation เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราจะทำการขายปลีกนะคะเราก็จะต้องมีการนัดหมายนะคะนัดหมายเข้ามานะคะไม่ว่าจะทางโทรศัพท์หรือทางไลน์ทางวิดีโอคอลอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็ต้องมีการนัดหมาย and after we invite we meet right after meet we need to do communication ก็ chit-chatting you talk I talk you talk I talk พอนัดหมายแล้วมาเจอกันแล้วก็ต้องมีการสื่อสารหรือการพูดคุยนะคะพูดคุยเขาพูดเราพูดนะคะพูดกัน and talk and then when it's time do sati of the product and share the related information of the product พอคุยกันแล้วพูดกันแล้วนะคะก็จะถึงขั้นตอนการทำการสาธิตผลิตภัณฑ์ให้เขาดูนะคะหลังจากที่ช่วงที่ทำการสาธิตหรือหลังทำการสาธิตเราก็จะต้องมีการเพิ่มเติมข้อมูลนะคะให้เขารู้มากขึ้นเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ and try to ปิดการขาย anytime why I say anytime later I will make example for you แล้วก็ระหว่างการพูดคุยก็จะต้องหาช่องทางในการที่จะปิดการขายนะคะให้ตลอดเวลาว่าช่วงไหนที่เราจะปิดการขายเขาได้นะคะทำไมถึงต้องดูตลอดเวลาช่องทางตลอดเวลาที่จะปิดการขายกับเขานะคะเดี๋ยวคุณเชตตี้เขาจะอธิบายต่อไป invitation last time we already explained to us what we need to prepare what kind of methods we can use and what kind of principles we need to pay attention อะไรต้องทำอะไรไม่ต้องทำ for invitationเมื่อสักครู่เราก็พูดกันไปถึงแล้วนะคะว่าการนัดหมายนะคะการเตรียมการสำหรับการนัดหมายเราต้องทำอะไรบ้างนะคะก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ and then when we do the communication there are some principles as well คราวนี้มาพูดถึงขั้นตอนสำหรับการสื่อสารหรือการพูดคุยนะคะก็จะต้องมีหลักสำคัญที่จะต้องทำนะคะ The communication methods are methods one method which many people try to use is one-on-one 1-1 for example Javirat invite her own friends or her relative to meet with her or to talk with her ทีนี้วิธีการสื่อสารนะคะมันก็จะมีหลายวิธีหนึ่งที่หลายคนใช้นะคะก็คือวิธีการคุยกันตัวคือมาเจอกันตัวต่อตัวแล้วคุยกันนะคะเหมือนอย่างเช่นเจ้วีรัตนัดลูกค้าหรือไปเจอพี่สาวนะคะก็คุยกันต่อหน้าเลย For this method if you ask me I will not want to suggest to everyone to use this method ทีนี้การคุยกันต่อตัวเนี่ยนะคะก็ไม่แนะนำนะคะในส่วนของเพตตี้ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนใช้วิธีนี้ Especially in the beginning you still not know too many skills yet you still do not know how to explain the product so well yet you do not know how to do the product demonstration yet or you do not really have that much confidence yet you cannot do one-on-one เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราไปคุยตัวต่อตัวนี่นะคะเราอาจจะยังมีทักษะที่ไม่เพียงพอนะคะอาจจะยังอธิบายผลิตภัณฑ์ได้ไม่ดีพอทำสาธิตยังไม่เป็นหรือยังไม่ได้นะคะเราก็ยังไม่มีความมั่นใจด้วย So if you cannot do these things I just mentioned if you cannot do one-on-one what you can use ABC principle invite another person you can leverage with your upline or maybe us or maybe another person who can help you out who have more experience than you who can explain better than you อันนี้ถามว่าทำไมคนใหม่นะคะถึงยังไม่แนะนำให้ใช้วิธีการที่ไปคุยกับเขาตัวต่อตัวเพราะอย่างที่บอกว่าอาจจะยังมีทักษะไม่เพียงพอยังไม่มั่นใจยังพูดไม่ดีทำสาธิตไม่ดีนะคะเพราะนั้นสิ่งที่แนะนำสำหรับคนใหม่นะคะก็คือ
ให้ใช้นะคะวิธีการใช้คนอื่นที่เขาสามารถจะช่วยเราในการพูดได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอัพไลน์ของเราเองนะคะหรือบริษัทนะคะหรือคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราในการที่มาช่วยเราพูดซึ่งก็คือหลักการ ABC นั่นเองSo you use ABC 1 time, 2 times, 3 times. Use ABC for a certain time. Gradually, you will be able to 1 ต่อ 1 ได้แล้วถ้า you มั่นใจถ้าทุกอย่างพร้อม you can 1 ต่อ 1 you สามารถปีการขายได้ yourself. เมื่อเราใช้หลักการ ABC โดยการที่เราอาจจะพูดเองไม่ได้ยังไม่มั่นใจหรือข้อมูลไม่เพียงพอเราใช้หลักการ ABC คือใช้คนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราในการที่จะมาช่วยเรานะคะพูดเมื่อทำอย่างนี้ต่อไปหลายๆครั้งเข้านะคะเมื่อเรามีความมั่นใจแล้วนะคะเราคิดว่าเราทำได้แล้วเรามั่นใจแล้วเรามีข้อมูลรู้ข้อมูลเยอะแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปทำก็คือตัวต่อตัวได้เลยAnd other methods for communication, for example, you invite the person to come to listen to our Zoom product introduction, to come to the office to join in some activity, for example, to the facial spa, health training, we have Christmas party, etc. Or you invite them to go to the ice station, etc. Still the similar to ABC principle, but this A is like a big A, is a place, is an activity, is a training. ทีนี้นะคะนอกจากนี้นะคะการทำ ABC นะคะก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้คนที่เขามีประสบการณ์หรือคนที่เขาสามารถจะช่วยพูดแทนเราได้เป็นคนเท่านั้นแต่เราสามารถที่จะใช้เป็นสถานที่หรือใช้เป็นกิจกรรมก็ได้นะคะอย่างเช่นเราชวนคนมาที่ฟังใน Zoom เวลาที่เรามีการเทรนเรื่องสินค้าเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะหรือมาร่วมกิจกรรมที่ออฟฟิศนะคะเช่นกิจกรรมทำสปาหน้าหรือกิจกรรมที่เราจะมีคริสต์มาสนะคะหรือเชิญเขามาที่ ice station ก็ได้ After we know the methods, then let's see during the communication time, what we need to talk first, what we need to do, what we do not do. นี่พอมาพูดถึงในช่วงระหว่างที่เราทำการสื่อสารหรือพูดคุยแล้วนะคะมาดูว่าสิ่งที่เราควรทำและไม่ควรทำในระหว่างที่เราพูดคุยมีอะไรบ้าง First of all, we need to try to, like greeting first, to make the good relationship first. So we can try to find a common topic or the things that both of you are interested in. You can continue to talk about, right? Oh, น่าสนใจ I talk this to this person. So they will, more and more trust you, want to chit-chatting more. And then also in, ต่อไปour relationship will be closer and closer, so we can make the friends. After all this, get ready. You think, oh, ตอนนี้สนิทกันแล้ว and then ready to talk about the product later. So we try to talk about the things that the person will be interested in, or the common topic, and then to make friends with them first, and then talk about the product later. That's not say, oh, people sit down แล้วsit down ก็ oh, this product not like that. Like, once sit down, we'll talk about the product already. It's not like that. ก็คือขั้นตอนของการสื่อสารหรือพูดคุยนะคะสิ่งแรกที่ต้องทำนะคะก็คือการที่ทักทายเขาก่อนนะคะทักทายเขาเสร็จแล้วนะคะก็จะต้องหาหัวข้อนะคะที่เป็นที่สนใจนะคะของคนที่เราจะคุยกับเขาก่อนนะคะเพื่อที่เขาจะได้เกิดความรู้สึกว่าอยากคุยกับเราต่อนะคะแล้วก็คุยกันจนเกิดความคุ้นเคยนะคะกันแล้วก็เริ่มที่จะคุ้นเคยกันแล้วนะคะพอคุ้นเคยกันแล้วเนี่ยนะคะเราถึงจะค่อยพูดเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าถ้าเกิดอยู่เริ่มต้นเรายังไม่ทำความคุ้นเคยกับเขาเนี่ยเราไปพูดถึงผลิตภัณฑ์ก่อนแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไม่สนใจก็ได้ The reason we need to talk about other things first, the thing or the topic that the customer or the Pumawang is interested in order to open the mouth for that person. If the topic they message side, they will not want to talk. Remember last time we also share, if you want to have the very good communication, you need to listen more, let the other person talk more. The reason is we want them to talk more. Oh, we find opportunity to search their ความต้องการทีนี้นะคะทำไมเราถึงต้องทำความคุ้นเคยกับเขาก่อนนะคะหรือหาหัวข้อที่เป็นที่สนใจของเขามาพูดก่อนในตอนเริ่มแรกเพื่อสร้างความคุ้นเคยเพราะว่าเขาเพื่อต้องการให้เขาเนี่ยได้กล้าหรือเปิดปากที่จะพูดกับเรานะคะ
ทีนี้อย่างที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าคนนั้นเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะสิ่งที่เราจะหาความต้องการของเขาได้นะคะก็คือเราก็จะต้องฟังเขานะคะคือให้เขาพูดมากขึ้นแล้วก็อาจจะหาคำถามหรืออะไรที่เพื่อจะให้เขาพูดนะคะเพื่อที่ให้เขาพูดมากขึ้นพอเขาพูดมากขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะรู้ได้แล้วว่าความต้องการของเขาเนี่ยมีอะไรจากที่เขาพูดAnd then the reason we want to make friends with them first, make good relationship is to build the trust. We say people only will buy the products from the person they trust. If they think, oh, คนนี้ไม่น่าเชื่อถือเลยก็ไม่อยากซื้ออะไรเลย If they don't trust you, they don't want to buy anything from you, and they don't want to talk ต่อไปแล้วด้วย ที่บอกว่าทำไมเราต้องสร้างความคุ้นเคยกับเขาก่อนนะคะเพื่อที่จะให้เขารู้สึกไว้วางใจกับเรานะคะพอไว้วางใจแล้วเนี่ยเวลาเราแนะนำนะคะจะให้เขาซื้ออะไรเนี่ยเขาก็จะซื้อแล้วเขาก็จะสนใจแล้วก็ซื้อนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่สร้างความไว้วางใจก่อนเนี่ยต่อให้แนะนำอะไรเขาก็จะไม่ซื้อเพราะเขาไม่ได้เกิดความเชื่อใจเรา And then during several occasions we may not talk about the product just to เปลี่ยน topic แล้วเปลี่ยน the ขายปลีก into just warm up เฉยๆแล้วก็ยังเราก็ต้องดูด้วยนะคะหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะยังไม่เหมาะที่จะพูดเกี่ยวกับสินค้ากับเขานะคะเราก็ต้องดูด้วยนะคะอาจจะยังไม่เหมาะแต่ว่าก็ให้เราสร้างความคุ้นเคยไว้กับเขาก่อนนะคะif these several occasions for example time is so rush this person suddenly receive another phone call he need to go and you still นี่สินค้าดียังไงแต่ก็ไม่สนใจแล้วไม่ต้องทอล์กก็คือไม่เป็นไรแล้วข่าวหน้าแล้วกันอย่างเช่นนะคะเวลาเราคุยกับคนนี้แล้วเขามีโทรศัพท์เข้ามาที่รอเขาอยู่ที่เขาต้องไปคุยโทรศัพท์ถ้าเราไปพูดถึงเรื่องสินค้านี้เขาก็จะไม่สนใจแล้วเพราะเขาจะต้องไปรับโทรศัพท์อย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็อาจจะต้องเป็นครั้งหน้าตอนนี้ก็คือยังไม่ต้องพูดเรื่องสินค้ากับเขาก็อาจจะเป็นครั้งหน้าค่อยคุยAnd also maybe the place is not good. You think the place you guys meet, let's say this coffee shop, should be very quiet place. But just some incident happened today when you guys were meeting. Maybe this coffee shop air conditioner is broken. So they use the fan, the fan very noisy. And make you guys, feel not very patient already. It's like not can calm down the place is not correct. So noisy, I cannot focus, so not talk. หรือถ้าเรานัดไปเจอคนคนนี้ที่สถานที่เช่นที่ร้านหนึ่งอย่างเงี้ยเพื่อที่จะคุยนะคะแต่ว่าเผอิญร้านนี้แอร์เสียอาจจะต้องเปิดพัดลมพอเปิดพัดลมปรากฏว่าพัดลมเสียงมันมารบกวนในการคุยรบกวนสมาธิรบกวนบรรยากาศอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ไม่เหมาะกับการที่เราจะคุยกับเขาAnd number 3 occasion we will not talk about product is when it's wrong atmosphere. Wrong atmosphere. For example, you guys meet. You just find out that this morning, this lady you are meeting with just had a big quarrel with the husband, and she's so moody, and she feels so upset. หรือบางทีนะคะอยู่ในสถานการณ์หรือบรรยากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะคะอย่างเช่นคนนี้ที่เรานัดมาปรากฏว่าวันนี้เขาทะเลาะกับสามีมาอารมณ์ก็ไม่ดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไม่ได้เหมาะกับในบรรยากาศที่เราจะคุยกับเขาเรื่องการปิดการขายหรือผลิตภัณฑ์ Another occasion is if someone try to disturb your conversation. For example, you and this lady is meeting with each other. Have the kid, she had to bring the kid come. The kid, is just 7 years old. And once a while come, Mom, I want water. Mom, Iหิว Mom, this and that, always disturb. Do not talk. หรือถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าเขาอาจจะพาลูกมาด้วยนะคะแล้วลูกก็จะมากวนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะทำให้ไม่มีสมาธิในการพูดคุยนะคะอันนี้ก็ไม่ควรที่จะคุยAnd another occasion you will not talk is when you feel that you are not have sufficient preparation. For example, youหาของต้องการแล้วแต่ you find out ว่าไม่ได้เอาสินค้ามาเลยไม่สามารถสาธิตได้ไม่สามารถ prove anything ได้then ไม่ talk หรืออีกสถานการณ์หนึ่งที่เราไม่ควรจะคุยนะคะก็ถ้าเกิดว่าเราอาจจะ
เตรียมตัวมาไม่พร้อมนะคะหรือไม่ครบนะคะเช่นรู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรแต่เราไม่ได้เอาสินค้ามานะคะถ้าตรงนี้เรายังไม่พร้อมไม่มีอะไรมาพร้อมเราก็ยังไม่ต้องคุยSo we need to know, we need to, watch very flexibly and see whether it's the correct timing or not. เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องดูด้วยว่ามันเป็นเวลาที่เราควรที่จะปิดการขายได้หรือเปล่าหรือควรที่จะปิดไหมAnd then while we do the communication, if everything goes okay, three things we also need to pay attention to. ทีนี้มาพูดถึงระหว่างที่เราคุยกันไปถ้าทุกอย่างโอเคแล้วนะคะเราก็จะต้องมาดู3สิ่งที่ต้องตระหนัก One is we need to recognize the company, we need to recognize the product, and need to recognize our feeling after using the product. ส่วนนั้นสิ่งที่เราต้องตระหนักถึง3สิ่งนะคะถ้าทุกอย่างโอเคแล้วต้องย้ำ3สิ่งนี้ก็คือ1อันแรกก็คือเราต้องให้รู้จักบริษัท2ต้องรู้จักผลิตภัณฑ์นะคะ3ต้องรู้ถึงความรู้สึกของเราเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งเป็นความรู้สึกในเชิงบวก That is why we say we need to learn some related product knowledge first as well. ดังนั้นนะคะก็คือเราก็ถึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลผลิตภัณฑ์ด้วย Otherwise, if they ask you, oh, this product ดีจริงเหรอโอ้ยไม่แน่ใจไม่รู้ก็ใช้แล้วก็โอเค If we use this kind of way to talk, you think people will use? I think they will not use. ถ้าเรายังไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วเขาถามมาแล้วตอบแบบไม่มั่นใจอย่างเงี้ยตอบแบบไม่มั่นใจเราคิดว่าเขาอยากจะใช้ไหมเขาอยากจะซื้อไหมเขาก็ไม่ซื้อเขาก็ไม่อยากใช้ If they ask you, what kind of feeling you have after you use, you say ไม่รู้พูดไม่ถูกI think they will not want to use either. แล้วถ้าเกิดเขาถามว่าแล้วหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างถ้าเราตอบบอกว่าไม่รู้รู้สึกยังไงหรือไม่ตอบไม่ได้ว่ารู้สึกยังไงถ้าเขาฟังแล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากใช้เหมือนกัน So one thing we need to remember whenever we go to see the customer or potential customer we need to be confident 100% believe the company believe the product believe the feeling that the product bring to us เพราะฉะนั้นนะคะจำไว้เลยนะคะว่าเวลาที่เราไปเจอลูกค้านะคะเราจะต้องมีความมั่นใจเต็มร้อยนะคะมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์มั่นใจในผลิตภัณฑ์มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์มั่นใจในบริษัทนะคะ our eyesight our eye confident and also our own confidence will be the power that will can deliver to the other person if they are listening to. Even you cannot explain your so pretty words, but they can feel from your confidence. แล้วเราก็ต้องแสดงให้เขาเห็นถึงความมั่นใจของเราในขณะที่เราพูดให้เขาฟังด้วยนะคะไม่ว่าจะให้เขาเห็นความมั่นใจของเราทางสายตาหรือทางใบหน้าของเราหรือทุกอย่างของเรานะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดให้เขาถึงเราจะไม่รู้ข้อมูลเยอะนะคะแต่ถ้าเราพูดนะคะด้วยความมั่นใจให้เขาสามารถเห็นถึงความมั่นใจของเราได้อันนี้เขาก็จะเกิดความWhile we do the retailing, if we want this person to use the product, to try the product, we also need to once a while remember to it's like cheer up them or admire them or recognize them. ก็ถ้าเกิดตอนที่ระหว่างที่เราทำการขายปลีกนะคะเราก็จะต้องดูด้วยระหว่างนั้นเราก็จะต้องทำการเหมือนกับว่าพูดให้เขารู้สึกว่าโอเคเขาหมายถึงเชียร์อัพเขากระตุ้นเขาอย่างเงี้ยนะคะbecause everyone want to be recognized แล้วก็เหมือนกับว่าชื่นชมเขาเพราะทุกคนเขาก็อยากให้เขาเป็นที่ชื่นชมBut when we admire them, when we recognize them, remember, don't recognize the same parts that you want to sell to them. ถ้าเราชื่นชมเขาเนี่ยนะคะก็ต้องจำไว้ว่าไม่ควรชื่นชมเขาในส่วนที่เราอยากจะขายเขาFor example,
you want to sell them the skincare you say ว้าพี่ผิวดีมากจริงๆโอ้ sheก็ feel ไม่ผิวดีแล้วทำไมต้องขายเอา skincare product เช่นบอกชมเขาว่าอุ้ยผิวสวยมากเลยถ้าเราจะขายสินค้าเกี่ยวกับผิวดูแลผิวให้กับเขาเนี่ยนะคะแล้วเราไปชื่นชมเขาบอกเขาผิวเขาสวยมากสวยแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เห็นความจำเป็นที่เขาต้องซื้อตัวผลิตภัณฑ์ดูแลผิวของเรา you can recognize them about their hair wow your hair is so black you see my hair I want the black hair but I cannot and I need to dye the hair once a while oh they will feel so proud อย่างเช่นก็อาจจะชมว่าผมเขาหูดำเป็นเงาดีมากเลยอยากจะมีผมดำแบบเขาบ้างอะไรอย่างนี้ประมาณนี้มันก็เขาก็โอเคอาจจะ and then you can say wow you have so black hair your hair is so good wow if your ผิวwill be สว่างขึ้น oh it will be matching perfect อาจจะบอกว่าผมดำเป็นเงาสวยดูดีมากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดหน้าคุณกระจ่างแล้วดูใสเนี่ยมันจะแบบเข้ากันได้ดีมากเลย and if you want to sell them a shampoo you do not say their hair ดีมาก you will need to recognize other parts ถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้เขาซื้อแชมพูสระผมเราก็อย่าไปชมว่าผมเขาดูสวยดูดีแล้วนะคะเราต้องชมส่วนอื่นของเขาที่มีเกี่ยวกับ you can say oh your hair is very long so long hair need to care especially right or so you need to select the good shampoo อาจจะบอกว่าผมของคุณยาวมากเลยแต่ยิ่งผมยาวก็ต้องดูแลเป็นพิเศษใช่ไหมก็จะต้องใช้แชมพูอันพิเศษsomething like that and then ต่อไป we're gonna share the third step during the retailing process which is product demonstration and sharing ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการทำสาธิตผลิตภัณฑ์และการพูดเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า Why we need to do the product demonstration? Why in the beginning when we let everyone learn about the product, we say you need to learn how to demonstrate each product as well. ทำไมเราถึงต้องรู้การทำการสาธิตผลิตภัณฑ์ That is your weapon. เพราะว่าการสาธิตผลิตภัณฑ์เปรียบเสมือนอาวุธของเรา For example, we say, oh, I want to go to fight with the enemies. I fight just with my hands. I did not bring any gun, different size of the gun. So the gun is the product demonstration. ท่านั้นอย่างที่บอกเราจะต้องไปต่อสู้กับคนเนี้ยถ้าเราไปต่อสู้เราก็ต้องมีปืนนี่ก็คือเหมือนเป็นตัวการสาธิตผลิตภัณฑ์ To use the product demonstration, it would be much easier for the ผู้มุ่งหวัง or the customer to see in their own eyes, and they can feel, you know, sight. They can feel immediately and to make the decision very fast. เพราะว่าการสาธิตผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าดูเนี่ยนะคะเขาเห็นด้วยตาของเขาเองนะคะเขาเห็นด้วยตาของเขาเองเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เขาตัดสินใจได้เร็วขึ้น and also even that time maybe even you do demonstration they still did not buy ไม่เป็นไร at least this demonstration will be inside their brain already. Next time they want to buy the similar product, they will คิดถึง your demonstration first. So to give them the deeper impression, so you can have the repeating orders later on. ก็คือการทำการสาธิตผลิตภัณฑ์นะคะถึงแม้ว่าเราจะทำแล้วเขายังไม่ตัดสินใจซื้อนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็จะเหมือนก็เก็บภาพอันนี้ก็คือเก็บภาพนี้แล้วก็จำได้อยู่ในหัวของเขานะคะเมื่อเวลาที่ต่อไปเนี่ยนะเขาคิดถึงผลิตภัณฑ์ค่ะเขามีความต้องการผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาก็จะนึกถึงเราที่เราทำสาธิตให้เขาดู Yesterday, some of us maybe know. Yesterday, the company have the activity. So there was one customer who came to do the facial spa. อย่างเมื่อวานนะคะหลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะเมื่อวานเนี้ยก็บริษัทมีกิจกรรมใช่ไหมคะก็มีคนนึงเขามาทำสปาหน้า to do the facial spa and one lady after do facial spa actually her face already changed a lot but many reasons at the end she did not want to buy the product
ก็มีคนหนึ่งที่เขามาเมื่อวานนะคะหลังจากที่ทำสปาหน้าแล้วเนี่ยผิวเขาก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยคือเขาก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะสมัคร and she say oh it's okay next time I will come back again เขาบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเขากลับมาใหม่ and when she was sitting outside I saw in her hands she take one of our brochure which is calcium brochure แล้วตอนที่เขาแล้วคุณเคตี้ก็เห็นนะคะว่าคนนี้วันที่เขาออกไปเนี่ยเขาถือเอาโบชัวแคลเซียมเราไปด้วย I say oh พี่สนใจแคลเซียมใช่ไหมคะตอนนี้กินแคลเซียมอยู่ใช่ไหมคะเขาบอกว่าหลาน like her grandson หลานชายใช้อยู่ I say oh okay then selecting correct calcium will be very important I sayพี่give me 2 minutes I will do demonstration for you คุณเคตี้เขาเห็นครั้งนี้เขาถือใบโบชัวแคลเซียมอยู่เขาก็เลยบอกว่าพี่สนใจแคลเซียมเหรอคะใช้แคลเซียมอยู่หรือเปล่าคะอันนี้เขาก็บอกว่าอ๋อลูกหลานเขาใช้อยู่นะคะทีนี้คุณเคตี้ก็บอกว่างั้นโอเคขอเวลา2 นาทีเดี๋ยวการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แคลเซียมก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีใช่ไหมคะเดี๋ยวขอเวลา2 นาที so I do the demonstration of calcium to her 2 นาทีที่ขอเขานั้นก็คือมาแสดงการสาธิตตัวแคลเซียมให้เขาดู Of course, while Sati, we need to explain, right? What is the difference? What is the student of our product? And she can also see another brand. Oh, the foam, and then so very dangerous. And ours is quite light. And she see the difference. She feels surprised. แล้วก็ตอนที่ทำการสาธิตผลิตภัณฑ์เราก็ต้องพูดอธิบายให้เขาฟังด้วยใช่ไหมคะแล้วก็การสาธิตผลิตภัณฑ์แคลเซียมหลายคนก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมคะเวลาเราสาธิตเนี่ยของยี่ห้ออื่นพอเวลาใส่ในน้ำส้มเข้าไปมันก็จะดังแบบเป็นฟองปุดๆใช่ไหมคะของเราก็ค่อยละลายเพราะนั้นเขาก็เห็นด้วยตาของเขาเองแล้วเขาก็โอ้มันแตกต่างกันเยอะมาก And at the end she buy the calcium she ไม่ได้ซื้อ the spa she buy calcium only แล้วก็ในที่สุดเขาก็เห็นการสาธิตนี้เขาก็ถึงไม่ได้สมัครด้วยชุดสปาหน้าแต่เขาก็ซื้อแคลเซียม But what I'm trying to say is if I did not do the demonstration she would not buy anything yesterday นี้ที่พูดถึงจุดนี้ให้ฟังก็คือหมายความว่าถ้าเราไม่สาธิตตัวแคลเซียมให้เขาดูเขาก็จะไม่ได้ซื้ออะไรเลยวันนั้นนะคะแต่เมื่อแสดงให้เขาดูเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ซื้อแคลเซียมif today she buy calcium back and her grandson really like it I'm sure she come back she will want to try and she want to ask several other related products as well so we will give us a second chance to let her try other productsเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็มีตัวแคลเซียมกลับไปนะคะถ้าเกิดหลานชายเขาใช้แล้วชอบแล้วดีแน่นอนมันก็ต้องมีโอกาสในการที่เขาจะกลับมานะคะสนใจสินค้าอื่นๆมันก็จะทำให้เราได้เกิดโอกาสในการที่จะนำเสนอสินค้าอื่นให้เขาได้ใช้ so that's why we say we need to anytime try to ปีการขาย anytime seize the opportunity try to ปีการขาย anytime อันนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างให้ดูถึงที่ตอนที่บอกว่าพยายามที่จะหาโอกาสในการปิดการขายให้ได้ตลอดเวลา and also while we ปีการขายremember very important while ปีการขาย do not ask them open questions I think this one many people will make the mistake นะคะสิ่งสำคัญเลยสำคัญมากเลยนะคะเวลาที่เราจะปิดการขายนะคะอย่าถามคำถามที่เป็นคำถามเปิดmany of us you think you can make this mistake หรือเปล่านะพี่รู้สึกมีอะไรบ้างคะใช่ไหมให้หลายคนลองคิดตามดูว่าเราเคยเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะอย่างเช่นเราคุยกับลูกค้าพี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างเขาไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมลูกค้าส่วนใหญ่ใช่ไหม and you ก็ไม่รู้ how to talk next you say อยากซื้อชุดไหนอยากซื้ออะไรคะพี่อยากซื้ออะไรคะเขาก็รู้เดี๋ยวลองดูก่อนยังไม่รู้เลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างว่าเวลาเราคุยกับลูกค้าเราก็ไม่ควรถามคำถามเปิดกับเขาใช่ไหมคะที่อย่างเช่นว่าพี่รู้สึกยังไงลูกค้าพอเขาตอบว่าไม่รู้สึกอะไรเลยเราก็จะไปต่อไม่ได้แล้วไม่รู้จะไปต่อยังไงแล้วหรือพี่สนใจตัวไหนอยากได้ตัวไหนลูกค้าก็บอกก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราไปต่อได้ยากso we say while we do the sales closing we just need to select A or B only A or B
เพราะฉะนั้นนะคะสำคัญเลยเวลาที่จะปิดการขายนะคะเราจะต้องถามคำถามให้เขาเลือก1 ใน 2นะคะก็คือเลือก A หรือเลือก B like this morning another Pumo Wang came so already explained to her about how to สมัครอย่างเช่นตัวอย่างนะคะเมื่อเช้านี้ก็มีลูกค้าคนหนึ่งนะคะเขามานะคะแล้วก็คุณคิตตี้ก็อธิบายให้เขาฟังหมดแล้ววิธีการสมัครว่าสมัครยังไงเป็นยังไง But I can feel that she did not like cha because we make the cha for her. She don't drink. แล้วก็ตอนที่ช่วงที่ระหว่างก่อนคุยนะคะยังไม่ได้ช่วงที่ยังไม่ถึงการปิดระหว่างการคุยก็สังเกตแล้วว่าเขาไม่ชอบทานชาเพราะว่ามีชงชาให้เขาแต่ก็ไม่เห็นเขาดื่มSo what I ask is I say if you want to give yourself a chance and today you can have two options. One is you can choose the facial spa choose spa to sign up, and this one very good. You can get 2 cosmetics back, and you can get 1 more toothpaste, the trial set of the toothpaste, and you can get 1,500 baht coupon as well. Or if you do not want to do Lena, but you want to do less marker, you can choose Yuan Tai. This month is the last month's promotion already. Yuan Tai is a little bit cheaper as well. And you can also get 1,500 baht coupon, but just not have the content. You choose Yuan Tai or choose facial spa. I did not ask her which one you want. I just say you choose Yuan Tai or facial spa. She say I choose facial spa is better. เพราะฉะนั้นก็คืออย่างเช่นที่เวลาที่เราจะปิดการขายนะคะเราก็ไม่ควรถามคำถามเปิดให้ถามคำถามที่เป็นคำถามปิดก็คือ2ให้เลือกมี2ข้อให้เขาเลือก1ข้อคุณเคตี้ก็ยกตัวอย่างเช่นที่เมื่อเช้ามีลูกค้ามาที่บริษัทนะคะก็สังเกตแล้วเวลาระหว่างที่พูดคุยเนี่ยเขาชงชาให้เขาดื่มเขาก็ไม่ดื่มก็รู้แล้วว่าเขาไม่ชอบชาใช่ไหมคะก็ช่วงที่ปิดการขายนะคะก็เลยบอกเขาว่าถ้าคุณสนใจใช่ไหมคะการสมัครนะคะถ้าสนใจอยากดูแลผิวหน้านะคะเราก็จะมีชุดสปานะคะเป็นชุดสมัครชุดสปานะคะซึ่งชุดนี้ถ้าปิดสมัครวันนี้นะคะก็จะได้ของแถมที่เป็นกระเป๋าคอสเมติกกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ2 ใบแล้วก็ได้ยาสีฟันทดลองหลอด1 หลอดด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังได้คูปอง 1,500 บาทด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากดูแลสุขภาพก็จะมีอันนึงที่สมัครได้ก็คือหยวนไทยนะคะซึ่งถ้าสมัครหยวนไทยเนี่ยก็จะจ่ายถูกกว่าชุดสปานิดหน่อยนะคะแต่จะไม่ได้ของแถมที่เป็นตัวกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็ยาสีฟันแต่จะได้คูปองส่วนลด 1,500 บาทเหมือนกันทั้ง2อันนี้จะเลือกชุดสปาหรือเลือกหยวนไทยคุณลูกค้าก็เลยบอกว่าเอาชุดสปาดีกว่าเพราะมันคุ้มกว่า if to select one, this person still ยังไม่รู้ตัดสินใจยังไง you can help them to ตัดสินใจ you say most of the people choose facial spa because have more content and also more benefit แต่ถ้าเราเสนอ2 ชุดนี้แล้วเราทั้งชุดสปากับหยวนไทยแล้วเราถามเขาแล้วว่าจะปิดชุดสปาหรือชุดหยวนไทยถ้าเกิดเขายังเลือกไม่ได้ยังตอบไม่ได้นะคะเราก็อาจจะใช้วิธีบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเลือกปิดชุดสปานะเพราะว่าชุดสปาเนี่ยมันคุ้มกว่าเพราะได้ของแถมเยอะกว่าso we say follow majority people method so these 2 methods วิธีนี้ก็คือใช้วิธีการเอาคนส่วนใหญ่ที่เขาชอบสมัครด้วยตัวนี้เพราะมันคุ้มค่ากว่า so conclusion when we do the retailing please do not just think oh today I only sell 1 piece of the toothpasteน้อยมากเลย so I feel disappointed. Remember, many of the big leaders, maybe in the very beginning, they only buy 1 piece of the toothpaste. But it's this toothpaste to change their whole life and change your life as well. บางคนอาจจะบอกว่าวันนี้ขายยาสีฟันได้หลอดเดียวก็รู้สึกว่าไม่พอใจหรือก็ไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ต้องให้จำไว้ว่าถึงแม้จะขายได้ยาสีฟันหลอดเดียวนะคะแต่ยาสีฟันหลอดเดียวมันอาจจะทำให้เราเกิดผู้นำนะคะที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาก็ได้นะคะ and also if today we cannot ปิดการขาย of any product it's also okay at least we learn one more time we have one more time experience next time we can do better so use the correct mindset
หรือถ้าเราปิดการขายไม่ได้ปิดสมัครไม่ได้นะคะแล้วก็ให้คิดว่างั้นอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ฝึกพูดครั้งหนึ่งแล้วนะคะครั้งหน้าก็ลองดูว่าเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นการที่ต้องปรับทัศนคติของเรานะคะให้เข้าใจสถานการณ์ So if you think you already learn much better about the retail related information, please type รับทราบถ้าจากที่กล่าวมาเรื่องการขายปลีกนะคะข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมาถ้าเราเข้าใจนะคะคิดว่าเราเข้าใจแล้วเข้าใจชัดเจนแล้วนะคะก็ให้พิมพ์ในช่องแชทนะคะว่ารับทราบOkay, after retail, the second part we're gonna talk is about the sponsoring. หลังจากที่พูดเรื่องขายปลีกไปแล้วนะคะต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องการสปอนเซอร์หรือปิดสมัครคนใหม่ We say retail will be able to make us do not be hungry, can have sufficient money to spend. อย่างที่บอกว่าการขายปลีกนะคะมันก็จะทำให้เรามีเงินสดมาหมุนเวียนนะคะ But cannot make us rich. แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เรารวยขึ้นได้ The thing to be able to make us rich and successful is sponsoring. แต่สิ่งที่จะช่วยทำให้เรารวยได้แล้วก็สำเร็จได้ก็คือการสปอนเซอร์คนใหม่ The sponsoring quantity and quality will decide your business scope, your market scope, your organization scope. นั้นนะคะตัวที่จะเป็นตัวบ่งบอกถึงความเติบโตหรือความเติบโตมากน้อยของตัวธุรกิจของเรานะคะก็คือการสปอนเซอร์นะคะในส่วนของสปอนเซอร์แนวกว้างหรือแนวลึกRetail can do one person, you just do it alone ได้ การปิดการขายปลีกนี่นะคะเราสามารถที่ทำคนเดียวได้ But you do organization, you do the real business, you need to be teamwork. แต่การที่เรามีสายงานนะคะเราต้องทำงานเป็นทีม So that's why we need to guarantee the quality and quantity of sponsoring. Through sponsoring different people sponsoring, we will have the team. เพราะนั้นการสปอนเซอร์นะคะก็ต้องสปอนเซอร์ต้องให้ได้จำนวนมากด้วยแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะมันก็จะเป็นการสร้างทีมให้เกิดขึ้นSo this is the difference that we just sell 10,000 baht. If we only sell 10,000 baht, how much money we can earn? ถ้า 20% แค่ 2,000 บาทเอง แต่ if we can have 1 qualified lakh, 10 qualified lakhs, ourselves also retailing 10,000 baht. How much more sales we can have? We will earn 10 เท่า 8 เท่า 10 เท่า than only do retailing. เปรียบเทียบนะคะถ้าเราทำการขายปลีกสมมติเราขายปลีก10,000นะคะกำไรที่เราได้ก็คือประมาณ 2,000 แต่ถ้าเราทำการสปอนเซอร์มีทีมเช่นสร้างสายงานที่มีคุณสมบัติได้1สาย 10,000 คะแนนเราก็ได้ 14.5% ใช่ไหมคะก็คือเท่ากับ8เท่าหรือ10เท่าของการขายปลีก So that is why we say if we want to make the real direct sale business, we need to do sponsoring because that can achieve through duplication to achieve the result of multiplication. บอกถ้าการทำธุรกิจขายตรงให้สำเร็จนะคะก็คือการที่เราจะต้องทำการสปอนเซอร์นะคะเพื่อทำให้เกิดการเพิ่มแบบทวีคูณFrom รายได้ 10,000 baht per month into 100,000 baht into 1 million baht into 10 ล้านบาท more and more ดังนั้นก็คือเพิ่มรายได้จาก 1,000 ให้เป็น 100,000 1 ล้านหรือ10 ล้านก็คือให้รายได้มากขึ้นก็คือจากการสปอนเซอร์ So if we want to do very successful sponsoring, we also need to
do lots of preparations. นั้นการที่จะทำการสปอนเซอร์นะคะมันก็จะมีขั้นตอนของการต้องเตรียมหลายขั้นตอน One of the very basic preparation is the same is the name list. Analyze the name list and build the customer profile. ขั้นตอนแรกนะคะก็จะเหมือนกับการขายปลีกนะคะก็คือการที่จะต้องมีรายชื่อแล้วก็มีประวัติลูกค้า The reason we need to build the customer profile is we need to find out all the person we're gonna sponsor if whether they are business oriented or not. We need to analyze many names to find out the business oriented people. So need to know whose ความต้องการ is business oriented. เพราะว่าทำไมต้องมีประวัติลูกค้าเพราะว่าจากประวัติลูกค้านะคะมันจะทำให้เรารู้ได้ว่าคนไหนนะคะที่เขามีโอกาสในการที่จะทำธุรกิจ And also the first thing is we need to understand we invite this person, we want to sponsor this person, we need to have the correct thinking. แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องสำคัญที่ต้องจำไว้นะคะการที่เราจะเชิญคนไหนนะคะเราจะต้องคิดให้ถูกด้วย Correct thinking meaning we are not begging this person to buy anything. We are giving this person the opportunity, the chance. We are looking for the business partners. ความคิดที่ถูกหมายความว่าเราไม่ได้ไปการพูดคนนี้เพื่อให้เขาได้เข้ามาทำธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคิดเหมือนว่ามีความคิดให้ถูกต้องด้วยว่าเราเชิญคนนี้เขาเข้ามาเพื่อเข้ามาทำธุรกิจ We are trying to find the business partners. ก็คือเรามองหาหุ้นส่วนทางธุรกิจคือผู้ที่จะมาร่วมธุรกิจกับเรา We are not begging person. We are not looking for their help. Instead, we are trying to help them out. ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปขอความช่วยเหลือจากเขาแต่เรากำลังช่วยเขา And number two, preparation. Of course, we not only need to learn how to introduce about the product, we also need to learn how to introduce correct and very powerful, very impressive of the company and also the business. ข้อ2นะคะเราก็จะต้องเรียนรู้นะคะการแนะนำนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะหรือจุดดีจุดเด่นนะคะของบริษัทของเรานะคะการทำธุรกิจของเรา And number three is we need to be more and more professional, make ourselves, make people think, oh, follow us to do the business or be the business partner with us. They will be really become successful as well. แล้วข้อที่3นะคะก็ต้องแสดงให้เห็นว่าเราเป็นมืออาชีพนะคะให้เกิดความมั่นใจว่าถ้าเขามาทำกับเราแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เขาไปสู่ประสบความสำเร็จได้ They know in the past you are just Mayban and now you every day you wear suit, you know, you dress up, oh, look so elegant, and they will believe that you really change a lot and this business really make you change so much. We'll be able to make them change so much as well. เช่นนะคะถ้าเราเคยเป็นแม่บ้านมาก่อนแต่พอมาทำธุรกิจอันนี้แล้วทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นนะคะมีรายได้มากขึ้นแต่งตัวดีขึ้นเมื่อเขาเห็นเราตรงนี้นะคะเขาก็จะเกิดความเชื่อว่าเราสามารถที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน And the sponsoring process you can see the only difference of the from the process of retailing is the third step. ทีนี้ขั้นตอนการทำการขายปลีกกับการขั้นตอนการทำสปอนเซอร์นะคะมันก็จะมีขั้นตอนที่คล้ายๆกันนะคะมีเหมือนกันนะคะจะแตกต่างกันตรงขั้นตอนที่3ในส่วนของขั้นตอนที่3ในการสปอนเซอร์เนี่ยก็คือเป็นการคำถามคำตอบนะคะ For the invitation part we will not talk a lot, but just pay attention that especially when you want to invite this person to do business with you, you cannot invite too many people. Better just one or two one time only. เพราะฉะนั้นนะคะขั้นตอนของการสปอนเซอร์นะคะอันแรกก็คือการนัดหมายนะคะการนัดหมายคนในส่วนของการทำการสปอนเซอร์เนี่ยก็คือไม่ควรนัดทีเดียวมาหลายๆคนนะคะควรจะนัดวันคน1หรือ2คนนะคะ And during the communication part, it's similar to the retailing. It's also make the friends first,
make good relationship first, and then talk about the company, talk about the product and the business. มีขั้นตอนการพูดคุยนะคะก็จะคล้ายๆกับขายปลีกนะคะก็คือทำความคุ้นเคยก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆพูดเกี่ยวกับตัวบริษัทแล้วก็ตัวการทำธุรกิจ But number 3 is not to do the product demonstration, but is to answer the questions, answer the concerns. ขั้นตอนที่3นะคะของการสปอนเซอร์นะคะก็คือการคำถามคำตอบนะคะซึ่งจะไม่เหมือนกับการขายปลีกถ้าเป็นการขายปลีกขั้นตอนที่3ก็คือการทำสาธิตสินค้าใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นสปอนเซอร์ขั้นตอนที่3คือการคำถามคำตอบนะคะก็คือbecause the person you're trying to sponsor is you try to make them into your business partner. For example, someone invites you to be the business partner. You need to ลงทุน You cannot say, oh, I do not ask anything. You will want to ask a lot of questions. So make sure that the customers, the Pumu ones, questions will be answered immediately. Instead, if you let them bring the question back home, and they will not be able to make decision. เพราะว่าการขั้นตอนการสปอนเซอร์คนเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยนะคะลูกค้าเขาก็จะต้องมีคำถามใช่ไหมคะทีนี้การตอบคำถามลูกค้าเราจะต้องตอบคำถามเขาให้เขาไขข้อสงสัยของเขาให้ทันท่วงทีนะคะให้เร็วที่สุดนะคะอย่าให้เขาเอาเก็บความสนกลับไปพร้อมกับข้อสงสัยนะคะเราต้องสามารถที่จะต้องตอบข้อสงสัยคำถามให้เขาให้ได้ชัดเจนที่สุดได้เร็วที่สุด How to answer the question smartly and efficiently, the same thing, need to action gradually, so you will know how to talk. We say, oh, this person know how to talk so well.พูดดีมากเลยพูด every time I answer ดีมากเลย because they need to practice a lot as well. ทีนี้การที่จะตอบคำถามได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะจะให้เกิดขึ้นได้ยังไงก็คือเกิดจากการที่เราต้องทำบ่อยๆทำหลายๆครั้งนะคะทำหลายๆครั้งเราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ก็มันก็จะทำให้เราสามารถสั่งสมประสบการณ์เก็บประสบการณ์และสามารถที่จะตอบคำถามได้อย่างมีประสิทธิภาพ And here we would like to add up a little bit information, which is what kind of person you can decide they will be the business-oriented people. ทีนี้ในส่วนที่จะเพิ่มเติมตรงนี้นะคะก็คือแล้วเราจะรู้ได้ไงหรือตัดสินได้ยังไงว่าคนนี้นะคะเขาเหมาะกับคนที่จะทำธุรกิจ This person they want to try the product, but they not only want to try the product, they have more requirements. เช่นคนนี้เขาอยากใช้ผลิตภัณฑ์แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีข้อสอบถามหรือข้อความต้องการอื่นๆอีก They have the dream. It's like always they are not satisfied with the current situation, with the current life, want to find more, part-time income, really, it's so difficult situation already. Need to find some opportunity. หรืออย่างเช่นคนนี้นะคะนอกจากใช้สินค้าเขายังมีความต้องการอื่นอีกอย่างเช่นเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เขาไม่พอใจนะคะอยากจะหาโอกาสหรืออยากจะหารายได้เพิ่มSo they want to change, want to have more income, is interested in money. ก็คือเขาก็มีความต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะหารายได้ที่เพิ่มขึ้น And during the closing the sales for sponsoring is similar, which is to select one. And the second part is to motivate. Some people they say, oh, ยังไม่ต้องซ้ำมาไม่เป็นไรก็ใช้สินค้าก่อน how we can motivate them to ซ้ำมา tell them, oh, if you ซ้ำมา you are so potential leader, you just have this member card, and 10 years later you're gonna stand on the stage, you can make them the good and imaginable picture in their mind first. ดังนั้นขั้นตอนการปิดสมัครคนใหม่นะคะก็คือจะคล้ายๆอันแรกก็จะคล้ายกับการขายปลีกก็คือให้2เลือก1นะคะส่วนอันที่2นะคะก็จะเป็นการสร้างแรงจูงใจหรือแรงกระตุ้นให้เขานะคะอย่างเช่นคนนี้เขายังลังเลอยู่แล้วก็จะต้องสร้างอะไรที่เร้าเขานะคะอย่างเช่นคุณทำได้แล้วถ้าคุณทำได้คุณประสบความสำเร็จนะคะคุณจะได้ขึ้นเวทีคุณได้พูดบนเวทีหรือมีคนยกย่องอะไรอย่างนี้คือพยายามให้เขาเห็นภาพก่อนว่าสิ่งที่เขาจะได้รับ
Another thing we need to pay attention, especially you think this person is a business-oriented person, and in the beginning, try to use ABC principle, try to leverage other people's strengths instead of you talk one by one. แล้วสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือถ้าเรามองแล้วว่าคนนี้เขามีโอกาสที่จะเข้ามาร่วมทำธุรกิจนะคะเราก็ควรจะใช้หลักการทำโดย ABC นะคะคืออาจจะยังไม่ต้องคุยกับเขาตัวต่อตัวโดยเราเองนะคะอาจจะใช้จากคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเรามาเข้ามาช่วยในตรงนี้ Especially right now we are still not that successful yet, but this person may be in another field already a little bit more successful than us. So we are not that confident yet. We need to find our upline or the person who are already much more successful, to leverage their power, their energy to try to communicate together. โดยเฉพาะถ้าคนที่เราเห็นโอกาสที่เขาจะมาทำธุรกิจนะคะถ้าเรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จในระดับที่สูงพอในธุรกิจนะคะแต่คนนี้เขาอาจจะมีประวัติมาจากที่เขาประวัติเขาค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็อาจจะใช้คนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราในการที่จะมาทำให้เขามาคุยแทนกับเราเพื่อที่จะได้สามารถที่จะกระตุ้นหรือสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนนี้ได้มากกว่าเรายิ่งขึ้น So please do not just trying to give ourselves the excuse, say, oh, I พูดไม่เป็น I'm not good at talking. ก็อย่าแบบใช้ข้ออ้างกับตัวเองนะคะว่าเราพูดไม่เก่ง Oh, I'm not successful yet. หรือบอกว่าเรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จ เราพูดไม่เป็นweหาคนที่พูดเป็นมาช่วยเรายังไม่ได้สำเร็จแล้วก็หาคนที่สำเร็จแล้วช่วยได้ค่ะ so everything we can leverage other people's strengths. This is the charming of this business. We are not one person doing it. Always can have people to help us if we want to get the help, if we want to become successful. But if we ไม่อยากได้ ourselves, no matter there are 100 people waiting to help you, you still cannot do. เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรายังไม่เก่งเรายังไม่สำเร็จเราก็ต้องหาคนที่เขาเก่งเขาสำเร็จกว่าเรานะคะมาช่วยเรานะคะอันนี้ก็คือเสน่ห์ของการทำธุรกิจอันนี้นะคะเพราะว่าการทำธุรกิจนี้ก็คือการทำเราไม่ได้ทำคนเดียวเราทำกันเป็นทีมนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ประสบการณ์หรือความเก่งของคนอื่นเนี่ยมาช่วยเราในการพูดหรือการปิดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอะไรก็ไม่ได้อันนี้ก็คือมันก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จไปได้ And also in order to make the good retailing and in order to make the good sponsoring, we can not one is our own story. We need to know how to speak out our own story. นี่อันนึงนะคะที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะเป็นขายปลีกหรือการปิดสมัครคนใหม่นะคะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้สำเร็จได้นะคะก็คือการแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเราเอง How ourselves change from inside to outside. เช่นการแบ่งปันว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะจากภายในสู่ภายนอกอย่างไร And also we can try to remember, memorize 2 or 3 other 老师 story. แล้วก็อีกอันนึงนะคะเราก็จะต้องจำเรื่องราวของเหล่าซื้อนะคะ2 หรือ 3 คนเนี่ยให้ได้ว่าเหล่าซื้อคนนี้เขามีเรื่องราวความสำเร็จอย่างไรบ้างYou know, every time if we have the activity, once in a while, I will share different 老师 story. Let's say 2 days ago, I share about 来川莲来阿姨 story. I also share about 老师杨辉 story. So because each of them have different background. If tomorrow the promo one you will bring is also a taxi driver, if you want to let them imagine their dream.Why don't you use like Yang Hui 老师 story? Because Yang Hui 老师 used to be taxi driver as well. How successful he has right now in Infinitus. Use the person with similar background story. หรืออย่างเมื่อ2 วันก่อนที่เรามีเทรนนิ่งที่นี่นะคะคุณเคทตี้ก็ยกตัวอย่างจากเหล่าซื้อนะคะ2 คนนะคะก็คือจากระบบหลายอย่างนะคะก็อย่างเช่นถ้าเรามีผู้มุ่งหวังที่เขาเป็นคนขับแท็กซี่แล้วก็อาจจะยกเรื่องราวเกี่ยวกับคุณหยางฮุยนะคะซึ่งเขาก็เคยเป็นแท็กซี่คนขับแท็กซี่มาก่อนก็อาจจะยกเรื่องราวจากของเราซื้อหยางฮุยเนี่ยให้เขาได้ฟังนะคะ So that is why we say we can try to
memorize 2 or 3 other distributor or 2 or 3 other upline 2 or 3 other 老师 storyเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ถ้าเรายังไม่มีความสำเร็จนะคะการที่จะพูดหรือแบ่งปันเราก็ต้องจำหรือต้องรู้นะคะเรื่องราวของความสำเร็จของคนอื่นที่เราสามารถที่จะมาใช้ในการพูดได้นะคะไม่ว่าจะเป็นของอัพไลน์หรือของคนอื่นหรือของสมาชิกคนอื่นหรือของเราซื้อนะคะอย่างน้อย 2-3 เรื่อง but we need to remember that maybe we sponsor 100 people but it is normal not all the people will want to 100% contribute time to do the business with us. It is normal because during the whole organization, 100 people, probably 80 people are just trying to use the product. Only 20 people want to spend more time and energy to do the business. เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราสปอนเซอร์คนมาจะสปอนเซอร์คนมาเยอะ100 หรือ 200นะคะแต่ก็จำไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะก็จะต้องการที่จะมาทำธุรกิจนะคะอาจจะมีใน100 คนอาจจะมี 80% นะคะที่เขาอาจจะอยากแค่ใช้สินค้านะคะอาจจะมีอยากทำธุรกิจแค่ 20% เพราะนั้นเราต้องทำความเข้าใจนะคะว่ามันเป็นเรื่องปกติ So that is why what we need to do in the beginning to continue to do retailing, continue to do sponsoring. Even Laoshi in China, they do Infinitus for 28, 29 years. They are already แนะนำต้าสวน but they are still doing the same 2 things every day as well. เพราะฉะนั้นนะคะในเริ่มต้นเราก็จะต้องทำการทั้งรีเทลทั้งการขายปลีกทั้งการสปอนเซอร์นะคะให้ได้จำนวนเยอะๆนะคะเพราะว่าแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้นะคะเหล่าซื้อที่ระดับสูงๆหลายท่านนะคะถึงเขาจะเป็นระดับสูงแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังทำกันรีเทลแล้วก็ยังทำการสปอนเซอร์อยู่เหมือนกัน Okay, so this is the main part today we're going to share with everyone, which is retailing and sponsoring. อันนี้นะคะก็คือเป็นข้อมูลหลักนะคะที่เราเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือการขายปลีกและการสปอนเซอร์ Again, the key to do good or better retailing, to do better sponsoring is to make actions every day, make practice every day instead of only do one time and then not do anymore. Of course, if we only do one time, we will never learn how to do it. เพราะฉะนั้นนะคะจำไว้เลยนะคะว่าหัวใจสำคัญนะคะของการทำไม่ว่าจะขายปลีกหรือการทำสปอนเซอร์นะคะที่ทำให้สำเร็จนะคะก็จะต้องลงมือทำนะคะทำทุกวันทำอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วก็เลิกเพราะถ้าทำครั้งเดียวก็เลิกไม่มีวันสำเร็จนะคะต้องทำอย่างต่อเนื่องทำแล้วทำอีกทำทุกวัน